สิ่งประดิษฐ์ส่วนใหญ่บนโลกของเรานั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากการใช้ไม้เป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างก่อนที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงและผลิตได้ง่ายกว่าไม่ว่าจะเป็นโลหะเซรามิกหรือพลาสติกตามความเหมาะสมของการใช้งานแต่เส้นทางของการพัฒนาด้านอวกาศกลับเดินทางไปในทิศทางตรงกันข้ามเมื่อดาวเทียมดวงแรกที่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศในปี 1957 นั้นสร้างขึ้นจากโลหะและ 66 ปีให้หลังมนุษยชาติได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการส่งดาวเทียมที่สร้างจากไม้ดวงแรกสู่อวกาศนับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการสำรวจอวกาศยุคปัจจุบันในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ LiGNOSat ดาวเทียมไม้ดวงแรกของโลกที่ทะยานสู่อวกาศได้สำเร็จในปี 2024 และทำให้ไม้กลายเป็นวัสดุทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการสำรวจอวกาศอย่างยั่งยืน1. การทดสอบดาวเทียมจากไม้ของประเทศญี่ปุ่นการคิดค้นดาวเทียมไม้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเริ่มต้นจากทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นที่ได้คัดสรรไม้3ชนิดได้แก่ไม้แมกโนเลียไม้เชอรี่และไม้เบิร์ชเพื่อทดสอบความทนทานในสภาพแวดล้อมอวกาศที่รุนแรงโดยส่งตัวอย่างไม้เหล่านี้ขึ้นไปยังห้องทดลองโมดูลคิโบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถานีอวกาศนานาชาติโมดูลคิโบถูกออกแบบมาให้สามารถทดสอบวัสดุและสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมอวกาศได้โดยตรงนักวิจัยจะติดตามการเปลี่ยนแปลงของเนื้อไม้ทั้ง3ชนิดโดยเฉพาะการสูญเสียน้ำหนักและการกัดกร่อนจากรังสีและออกซิเจนอะตอมซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของอุปกรณ์ในอวกาศที่ต้องเผชิญกับอุณหภูมิรุนแรงอนุภาคจากดวงอาทิตย์และรังสีจักรวาลที่เข้มข้นผลการทดลองในปี 2022 หลังจากปล่อยให้ไม้3ชนิดอยู่ในโมดูลคิโบเป็นเวลา10 เดือนพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักและไม่พบการกัดกร่อนจากออกซิเจนอะตอมแม้ว่าสีของเนื้อไม้จะดูเข้มขึ้นแต่การวิเคราะห์ค่าสีนั้นแสดงให้เห็นว่าเป็นเพียงความเสื่อมสภาพเล็กน้อยที่ผิวไม้อันเกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตในสุญญากาศเท่านั้นสรุปแล้วไม้ทั้ง3ชนิดผ่านการทดสอบอย่างน่าประทับใจไม่พบความเสียหายรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการแตกร้าวบิดงอหรือการลอกของผิวไม้นับเป็นความสำเร็จที่สำคัญในการพัฒนาการสำรวจอวกาศอย่างยั่งยืนในอนาคต 2. LiGNOSat ดาวเทียมรุ่นใหม่ที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคจากความสำเร็จในการทดสอบไม้บนสถานีอวกาศนานาชาตินักวิจัยญี่ปุ่นได้เลือกไม้แมกโนเลียมาสร้างดาวเทียมไม้ดวงแรกของโลกเนื่องจากมีความทนทานสูงและไม่แตกหักง่ายระหว่างกระบวนการผลิตดาวเทียมที่มีชื่อว่า LiGNOSat ซึ่งมาจากคำว่าไม้ในภาษาละตินมีขนาดเท่าฝ่ามือด้านละ10 เซนติเมตรน้ำหนัก 1.1 กิโลกรัมถูกประกอบขึ้นด้วยเทคนิคโบราณของญี่ปุ่นที่ไม่ใช้สกรูหรือกาวทำให้โครงสร้างแข็งแรงน้ำหนักเบาและไม่สร้างขยะอวกาศจากวัสดุสังเคราะห์ LiGNOSat ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2024 เพื่อโคจรรอบโลกเป็นเวลา 6 เดือนทดสอบความทนทานของไม้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วโดยนักวิจัยคาดหวังว่าดาวเทียมจะไม่เผาไหม้ขณะอยู่ในอวกาศแต่จะเผาไหม้หมดไปโดยไม่ทิ้งขยะเมื่อกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกทาคาโอะโดอิหนึ่งในทีมผู้สร้างดาวเทียมกล่าวว่าหากการทดลองประสบความสำเร็จเราอาจเปลี่ยนวัสดุในการสร้างอุปกรณ์อวกาศจากอลูมิเนียมเป็นไม้ซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะอวกาศและมลพิษในชั้นบรรยากาศนอกจากนี้หากในอนาคตมนุษย์สามารถปลูกต้นไม้บนดวงจันทร์หรือดาวอังคารได้เราก็จะสามารถใช้ไม้เป็นวัสดุสร้างที่อยู่อาศัยและอุปกรณ์ต่างๆในการสำรวจอวกาศได้อีกด้วย 3. ทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงต้องใส่ใจขยะอวกาศที่เกิดขึ้นจากการสำรวจอวกาศของมนุษย์ปัจจุบันวงโคจรของโลกมีขยะอวกาศความเร็วสูงที่เราสามารถตรวจจับได้มากถึง128ล้านชิ้นประกอบไปด้วยดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งานประมาณ 3,000 ดวงรวมถึงสกรูและชิ้นส่วนต่างๆที่หลุดออกจากยานอวกาศโดยมีขยะขนาดใหญ่กว่า 10 เซนติเมตรถึง 34,000 ชิ้นและยังมีชิ้นส่วนเล็กๆที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของดาวเทียมเนื่องจากรังสีอัลตราไวโอเลตที่รุนแรงแม้จะเป็นเพียงชิ้นส่วนขนาดเล็กแต่ขยะอวกาศสร้างความเสียหายได้มากเกินคาดดังเช่นในปี 2016 เมื่อเศษขยะขนาดเท่าเชื้อจุลินทรีย์ทำให้กระจกหน้าต่างสถานีอวกาศนานาชาติเกิดรอยร้าวขนาด 1/4 นิ้วและระหว่างปี 1999 ถึง 2021 สถานีอวกาศต้องปรับเส้นทางวงโคจรหลบขยะอวกาศถึง 29 ครั้งโดยในปี 2020 เพียงปีเดียวต้องปรับเส้นทางถึง 3 ครั้ง
นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าเศษขยะอวกาศที่โคจรเหนือพื้นโลก 400 กิโลเมตรเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 25,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ากระสุนปืนถึง 10 เท่าทำให้แรงปะทะจากการชนมีอานุภาพทำลายล้างสูงเศษขยะขนาดเท่าเมล็ดถั่วสามารถทำให้ระบบการบินขัดข้องและหากมีขนาดเท่าลูกปิงปองอาจสร้างหายนะให้สถานีอวกาศและนักบินอวกาศได้ยิ่งไปกว่านั้นอุปกรณ์อวกาศที่สร้างจากโลหะเงางามอย่างไทเทเนียมและอลูมิเนียมยังทำให้ความสว่างของท้องฟ้ายามค่ำคืนเพิ่มขึ้นกว่า 10%ก่อให้เกิดมลพิษทางแสงที่ส่งผลต่อการสังเกตการปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่อยู่ห่างไกล 4. ประโยชน์ของดาวเทียมจากไม้เทียบกับโลหะที่ใช้สร้างดาวเทียมในปัจจุบันนับตั้งแต่ปี 1999 นักวิจัยพยายามแก้ปัญหาขยะอวกาศด้วยวิธีต่างๆ เช่นการใช้ตะขอตะข่ายและแม่เหล็กเพื่อดึงขยะกลับสู่โลกแม้ขยะจะถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศแต่กระบวนการนี้ปล่อยก๊าซและอนุภาคที่ส่งผลเสียต่อชั้นโอโซนและสภาพภูมิอากาศส่วนเศษโลหะที่ไม่ถูกเผาไหม้จะตกสู่มหาสมุทรโดยเฉพาะที่จุด Point of Nemo ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินที่สุดโดยปัญหาขยะอวกาศที่คุกคามทั้งสิ่งแวดล้อมและภารกิจอวกาศทีมนักวิจัยญี่ปุ่นร่วมกับ NASA จึงพัฒนาดาวเทียม Lignosat ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาที่ต้นเหตุดาวเทียมไม้ถูกออกแบบให้เผาไหม้จนหมดโดยไม่ทิ้งมลพิษแม้จะมีชิ้นส่วนตกถึงโลกก็ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติอีกทั้งการเผาไหม้ยังไม่ปล่อยอนุภาคที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทากาโอะโดอินักบินอวกาศญี่ปุ่นมองว่าไม้ซึ่งเป็นวัสดุที่ผลิตได้เองจะช่วยให้มนุษย์สร้างที่อยู่อาศัยและทำงานในอวกาศได้อย่างยั่งยืนหากดาวเทียมไม้ดวงแรกประสบความสำเร็จเขาต้องการเสนอเทคโนโลยีนี้ให้กับ SpaceX และคาดว่าดาวเทียมโลหะอาจถูกยกเลิกในอนาคตขณะนี้ Lignosat กำลังบันทึกข้อมูลสำคัญเพื่อส่งกลับโลกทั้งอุณหภูมิความเครียดและการเปลี่ยนแปลงของเนื้อไม้หลังสัมผัสสภาพแวดล้อมอวกาศเป็นเวลา 6 เดือนน่าแปลกใจที่ไม้ซึ่งดูเหมือนวัสดุโบราณกลับกลายเป็นความหวังใหม่ในยุคที่มนุษย์กำลังมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์และดาวอังคารด้วยคุณสมบัติที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในระดับจักรวาล